สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะนำเอารถคันนี้นะครับ Toyota Land Cruiser นะครับมาทำการติดตั้งโมดูล ESP32 นะครับเพื่อทำการบังคับแล้วก็ควบคุมผ่านทางแอป Android เหมือนกับ EP ที่แล้วนะครับแต่คราวนี้เราเปลี่ยนโมดูลการควบคุมนะครับมาใช้ ESP32 แทนนะครับเราจะเริ่มเตรียมอุปกรณ์ต่างๆดังนี้รถบังคับคันเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วโมดูล ESP32 วงจรขับมอเตอร์ในรถบังคับคันเก่าเราจะถอดวงจรควบคุมของเดิมออกนะครับโดยวงจรชุดนี้เป็นวงจรที่คอยบังคับควบคุมรถกับรีโมทชุดเดิมเราจะทำการเปลี่ยนวงจรชุดนี้เป็นวงจรชุดใหม่ครับสำหรับตัวโมดูล ESP32สเปคคร่าวๆสามารถใช้ได้ทั้งแบบ Single Core แล้วก็ Dual Core นะครับเป็นแบบ32 บิตครับตัวเขาจะมีบลูทูธ 4.2 ติดมาด้วยแล้วก็มี Wi-Fi 802.11 ติดมาด้วยนะครับนอกนั้นก็จะมี ADC Timer แล้วก็ I/O ในการสั่งงานต่างๆนะครับก็ค่อนข้างครบในการใช้งานโปรเจกต์นี้ครับในส่วนของวงจรขับมอเตอร์ตัววงจรขับมอเตอร์จะรองรับแรงดันตั้งแต่ 2-10 โวลต์นะครับก็ครอบคลุมงานตัวนี้นะครับมี 2 Input Signal แล้วก็ขับมอเตอร์ได้ 2 ตัวครับในส่วนของแอป Android เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ Main View ทำหน้าที่ในการแสดงผลปุ่มต่างๆและแสดงผลค่าแรงดันและรับข้อมูล Touch Screen Main Activity จะกำหนดจังหวะการส่งข้อมูลและคุมการทำงานทั้งหมด Client Request จะทำการเชื่อมต่อและรับส่งข้อมูลผ่านทาง IP address เป็นการเชื่อมต่อเป็น HTTP Client นะครับเรามาดูการทำงานคร่าวๆในการสื่อสารกันระหว่างแอป Android กับ ESP32 นะครับในฝั่งของแอป Android เราจะตั้งให้เป็น Web Client นะครับในส่วนของ ESP32 เราจะตั้งให้เป็น Web Server นะครับในการสื่อสารจะเป็นลักษณะของการ Request แล้วก็ Response Data นะครับในการ Request Data ฝั่งของแอป Android จะทำการแนบข้อมูลนะครับเป็นพารามิเตอร์ส่งกลับไปด้วยนะครับซึ่งเป็นพารามิเตอร์ในการใช้ในการบังคับตัวรถนะครับเมื่อ ESP32 ได้รับ Request Data มาแล้วนะครับ ESP32 ก็จะทำการแนบค่าแรงดันเพื่อ Response กลับไปยังแอป Android นะครับการทำงานก็จะเป็นลักษณะของการ Request แล้วก็ Response เป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับจังหวะในการ Request แต่ละครั้งของแอป Android จะทิ้งช่วงอยู่ประมาณ 20-50 มิลลิเซกนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะรื้อรถคันนี้ก่อนเลยนะครับนี่ครับตัวรถคันนี้เป็นตัว Toyota Land Cruiser นะครับก็เหมือนกับรถคันที่แล้วนะครับก็คือไม่มีรีโมทบังคับมาให้นะครับเราก็จะนำล้อรถเปล่านะครับมาทำการติดตั้งโมดูล ESP เพื่อทำการบังคับผ่านทางแอป Android นะครับตัวนี้เราก็ถอดตัวฝาลำตัวเขาออกได้แล้วนะครับชุดด้านบนก็จะเป็นสายไฟนะครับสำหรับต่อกับหลอดไฟนะครับแล้วก็เสาอากาศนะครับ ต
ชุดนี้คือวงจรเดิมของเขานะครับเป็นวงจรที่ติดมากับรถนะครับตรงส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของการควบคุมนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับชุดนี้น่าจะเป็นสายไปยังมอเตอร์ขับเคลื่อนการเลี้ยวนะครับชุดนี้เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนครับชุดนี้เป็นมอเตอร์เลี้ยวครับอันนี้ก็เป็นหลังฐานนะครับก็เดี๋ยวเราก็รื้อวงจรชุดนี้ออกนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งวงจรชุดใหม่ที่มีโมดูล ESP32 เข้าไปครับตัดสายไฟเพื่อนำเอาวงจรชุดนี้ออกนะครับอันนี้ก็คือชุดวงจรที่ถอดออกนะครับวงจรชุดนี้ใช้ความถี่ประมาณ40 เมกะเฮิรตซ์นะครับในการบังคับนะครับในบอร์ดควบคุมตัวรถนะครับเราจะแบ่งการทำงานเป็นดังนี้นะครับตัวโมดูล ESP32 จะทำการสื่อสารกับแอป Android ผ่านทาง Wi-Fi 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับจากนั้น ESP32 จะทำการสร้าง Logic Signal นะครับเป็นสัญญาณ Pulse นะครับเพื่อส่งไปยังวงจรขับมอเตอร์นะครับตัววงจรขับมอเตอร์เองจะทำการสวิตช์แรงดันระหว่างแบตเตอรี่กับมอเตอร์ตามสัญญาณเพาที่ได้รับมานะครับเพื่อทำการควบคุมการขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังและก็ควบคุมการบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตัวแอป Android ใน EP นี้เราทำการปรับปรุงใหม่นะครับโดยมีการปรับย้ายตัวบังคับควบคุมนะครับเปลี่ยนตำแหน่งเขาใหม่แล้วก็จัดการแสดงผลใหม่นะครับเนื่องจากการทดสอบแล้วการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการบังคับในลักษณะแบบนี้ทำให้การบังคับควบคุมง่ายกว่าแบบเดิมในแอปตัวเดิมครับในตัวโทรศัพท์นะครับเราจะทำการติดตั้งตัวแอปใหม่ลงไปนะครับซึ่งเราจะเห็นข้อแตกต่างระหว่างตัวแอปเดิมและก็ตัวแอปใหม่นะครับตำแหน่งปุ่มบังคับเราจะทำการปรับเปลี่ยนย้ายตำแหน่งเขาใหม่นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้นิ้วในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในการบังคับนะครับส่วนของการแสดงผลเราก็จัดวางตำแหน่ง Layout เข้าใหม่นะครับตัว ESP32 เราจะกำหนดค่าคร่าวๆดังนี้นะครับกำหนดให้ทำงานแบบ Asset Point และ Fix IP Address เปิดการทำงานแบบ Web Server และสร้างฟังก์ชันในการรับค่าจากตัวแอปนะครับเปิดการสร้างสัญญาณ PWM ในการขับมอเตอร์ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการทดลองสื่อสารกับตัวแอป Android โดยทำการรับค่าและสื่อสารกับตัวแอปได้แล้วนะครับตอนนี้เราจะทดสอบตัวแอปนะครับตอนนี้ตัวแอปเชื่อมต่อกับโมดูล ESP32 แล้วนะครับตรงนี้เป็นบอร์ด ESP32 พร้อมวงจรขับมอเตอร์นะครับตอนนี้เราเอามาทดสอบก่อนที่จะติดตั้งในตัวรถนะครับเราทำการเชื่อมต่อกับมอเตอร์ขนาดเล็ก1ตัวนะครับเพื่อดูการทำงานนะครับเดี๋ยวเราลองทำการบังคับควบคุมดูนะครับดูการหมุนของมอเตอร์นะครับนี่นะครับเราก็สามารถสั่งมอเตอร์ให้หมุนทั้งซ้ายทั้งขวาได้เลยนะครับในส่วนนี้เราทำการวัดสัญญาณให้ดูด้วยนะครับว่าเวลาเราสั่งขับมอเตอร์อันนี้คือขับมอเตอร์ประมาณ 18% นะครับ
อันนี้ขับประมาณ 70% นะครับอันนี้90 กว่า%นะครับเป็นลักษณะของสัญญาณ PWM นะครับเป็นการเปลี่ยนค่าความกว้างของสัญญาณ power on เมื่อเทียบกับ power off นะครับแล้วถ้าเกิดเราขับมอเตอร์กลับด้านนะครับเราก็สร้างสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาแทนนะครับอันนี้สั่งเลี้ยวขวานะครับอันนี้สั่งเลี้ยวซ้ายครับตอนนี้เราทำการติดตั้งบอร์ดวงจรเข้ากับตัวรถเสร็จแล้วนะครับและก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟครบทั้งหมดแล้วนะครับตรงจุดนี้คือโมดูล ESP32 นะครับตรงนี้คือวงจรขับมอเตอร์นะครับสายชุดนี้ต่อไปยังมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับสายชุดนี้ต่อไปยังมอเตอร์บังคับเลี้ยวนะครับตอนนี้เราใช้สายของระบบเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะประกอบทั้งหมดกลับเข้าสู่สภาพเดิมนะครับในการประกอบตัวรถเข้าสู่สภาพปกติตัวชุดไฟหน้าเราไม่ได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะครับแต่ยังคงชุดสายไฟเดิมไว้อยู่นะครับเวลาบังคับเราก็จะไม่เห็นไฟหน้าของรถติดนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มอุปกรณ์เพื่อสามารถทำการเปิดและปิดไฟหน้าได้นะครับแต่ใน EP นี้เราทำการทดลองให้เห็นในการบังคับควบคุมเป็นหลักเฉยๆนะครับตรงจุดนั้นเราเลยไม่ได้ทำการเพิ่มวงจรเพื่อเปิดปิดไฟหน้าไว้ครับเดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูนะครับรันแรกครับรถก็พอวิ่งได้นะครับแต่ไม่ค่อยสมูทมากนะครับอาจจะต้องมีการปรับอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับตอนนี้น่าจะอ่อนนะครับเครื่องประกอบเสร็จแล้วมาลองดูครับตอนนี้เดินหน้าอยู่ประมาณ 60% นะครับก็บังคับได้นะครับควบคุมได้ตอนนี้ใช้เป็นความถี่ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับลองดูอีกรันนะครับตอนนี้เขาเชื่อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาคับดูกันนะครับอันนี้เล่นบนชั้นบ้านนะครับพื้นที่เขาจะแคบนิดนึงนะครับก็บังคับได้นะครับการตอบสนองก็ถือว่าได้นะครับอาจจะต้องดูเรื่องของ security นะครับการ handle การเชื่อมต่อนะครับใน
บางครั้งบางเฟรมอาจจะเกิดการชนกันของเฟรมข้อมูลบ้างนะครับก็การตอบสนองก็ไวอยู่นะครับอันนี้ผมลองกลับจากเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังแบบทันทีทันใดเลยนะครับสั่งเดินหน้าอยู่แล้วก็อยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นถอยหลังอยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นเดินหน้าแล้วก็เลี้ยวให้อยู่ในพื้นที่นะครับเขาก็ตอบสนองได้อยู่นะครับครับเดี๋ยวเราลองอีกสักรันนะครับตอนนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวรันนี้เราลองบังคับข้างนอกกันดูบ้างนะครับอันนี้เดินหน้าอยู่ประมาณ 35% นะครับก็บังคับเขาได้นะครับสั่งงานเขาได้ปกติเลยนะครับอันนี้สั่งเป็น 100% แล้วนะครับเดี๋ยวจะไกลเกินนะครับเดี๋ยวจะหลุดเคลื่อนนะครับต้องดึงกลับมาก่อนก็เล่นได้ปกติเลยนะครับหลังจากลองมาหลายรันรู้สึกแบตเตอรี่น่าจะเริ่มอ่อนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแฮนเดิลง่ายๆนะครับใช้ ESP32 Wi-Fi แล้วก็เป็นโปรโตคอล HTTP Web Server นะครับอันนี้เดินหน้าที่ 100% นะครับถอยหลังดูบ้างครับในโหมดถอยหลังก็ทำงานปกติเลยนะครับก็ควบคุมได้ทั้งเดินหน้าถอยหลังนะครับปกติเลยครับก่อนใน EP นี้เราทดลองให้ดูนะครับว่าใช้ ESP32 บวกวงจรขับมอเตอร์แล้วก็ใช้โปรโตคอล Wi-Fi นะครับในการสื่อสาร DIY รถให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะทำเรื่องอื่นบ้างนะครับน่าจะข้ามเรื่องรถไปก่อนนะครับส่วนจะเป็นเรื่องไหนต่อไปรบกวนลองติดตามกดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ